ในเมืองแกรี่รัฐอินเดียนาเด็กหลายคนฝันถึงของเล่นชิ้นใหม่แต่สำหรับเด็กชายคนหนึ่งเวทีคือของเล่นเดียวที่เขาได้รับอนุญาตแสงสปอตไลท์ไม่ใช่ความสุขแต่มันคือความคาดหวังที่ถูกวางไว้บนบ่าเล็กๆและตั้งแต่วันที่เสียงของเขาดังก้องผ่านลำโพงโลกก็มอบทุกสิ่งให้กับเขายกเว้นวัยเด็กไมเคิลแจ็กสันจากดาวเด่นวัยเด็กสู่ราชาผู้เดียวดายบนบัลลังก์โลกตอนที่1ปี 1958 ในเมืองอุตสาหกรรมเล็กๆที่ชื่อว่าแกรี่อินเดียนาเมืองของครอบครัวชนชั้นแรงงานและชีวิตที่ไม่ได้ง่ายดายนักที่นี่คือจุดกำเนิดของไมเคิลโจเซฟแจ็กสันหรือเด็กชายคนที่7จากทั้งหมด9พี่น้องของครอบครัวแจ็กสันณที่แห่งนี้ภายในบ้านหลังเล็กนั้นทุกอย่างถูกกำหนดโดยคนคนเดียวโจเซฟแจ็กสันผู้เป็นพ่อของพวกเขาผู้ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงเสาหลักแต่เป็นผู้ควบคุมทุกการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินที่เขาเห็นว่ามีค่าที่สุดนั่นก็คือลูกๆของเขาพรสวรรค์ของไมเคิลเปล่งประกายตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเล็กๆเพียงไม่กี่ขวบเขาหลงรักการเต้นและร้องเพลงแต่มันไม่ใช่ความหลงไหลที่บริสุทธิ์โจเซฟแจ็กสันชายผู้มองเห็นโอกาสในตัวลูกชายเขาบังคับให้เด็กๆต้องซ้อมและซ้อมทุกวันละหลายชั่วโมงในบ้านที่ไม่มีคำว่าพอและแทบไม่มีคำว่าผิดพลาดบทลงโทษจากเข็มขัดของโจเซฟไม่ได้เป็นเพียงความเจ็บปวดทางกายแต่คือรอยแผลที่ฝังลึกลงในจิตใจเด็กๆแลกมากับความสมบูรณ์แบบที่โลกยังไม่เคยได้เห็นจากเด็กคนไหนผลักดันให้ไมเคิลไปสู่ความยอดเยี่ยมในแบบที่ไม่เลือกวิธีการด้วยวินัยอันเข้มงวดและพรสวรรค์ที่เปล่งประกายในที่สุดโอกาสก็มาถึง The Jackson 5 ได้เซ็นสัญญากับ Motown Records ค่ายเพลงผิวสีในตำนานของอเมริกาบทเพลงอย่าง I Want You Back ABC The Love You Save และ I'll Be There ทะยานขึ้นอันดับ1ทั่วโลกไม่เคยมีวงดนตรีเด็กวงไหนทำได้เช่นนี้มาก่อนแต่ท่ามกลางความสำเร็จที่ถาโถมเข้ามาไมเคิลเด็กชายตัวเล็กๆคนเดิมกลับกลายเป็นหัวใจของวงทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาทำให้เขาขึ้นเป็นดาวเด่นของวงไปโดยปริยายแม้จะเป็นความสำเร็จของกลุ่มแต่ชื่อของไมเคิลแจ็กสันกลับถูกจดจำมากกว่าใครแต่ภายใต้สปอตไลท์อันเจิดจ้าและเสียงกรี๊ดของแฟนคลับนับล้านไมเคิลเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ขาดหายไปเขามีความสามารถล้นเหลือแต่ยังไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มที่ภายใต้ร่มเงาของ The Jackson 5 และกฎเกณฑ์ของ Motown Records ทว่าประกายไฟแห่งความปรารถนาที่จะสร้างสิ่งที่เป็นของเขาเองกำลังลุกโชนขึ้นภายในโลกได้เห็นพรสวรรค์ของเขาแล้วและเริ่มรับรู้ถึงพลังในฐานะศิลปินเดี่ยวจากอัลบั้ม Got to Be There และเพลง Ben และเมื่อเด็กชายผู้แบกภาระเกินวัยคนนี้ได้กอดอิสรภาพในการสร้างสรรค์ของตัวเองโลกกำลังจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของเขาในแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของราชาผู้ครองโลกติดตามชีวิตอีกด้านของไมเคิลแจ็กสันและเส้นทางสู่บัลลังก์ในตอนที่2ของ Before the Legends อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกตำนานที่โลกยังไม่เคยเห็นและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว